สวัสดีค่ะกวางนะคะตอนนี้ก็คงเป็นช่วงที่หลายๆคนเริ่มทำงานที่บ้านหรือว่าเรียนจากที่บ้านกันแล้วใช่ไหมคะหากใครที่ไม่รู้จะทำอะไรเราว่าการวาดรูปก็เป็นกิจกรรมที่สามารถผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยค่ะแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองวาดรูปไม่เก่งบางทีพอสถานการณ์ตอนนี้คลี่คลายแล้วตอนนั้นอาจจะเก่งแล้วก็ได้ค่ะก็ขอให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้โดยมีสุขภาพทั้งกายและใจที่แข็งแรงกันนะคะเอาละค่ะสำหรับในวันนี้ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับกระดาษสีน้ำค่ะ โดยจะเน้นไปที่เรื่องของคุณภาพของกระดาษนะคะ เราอาจจะไม่ได้ลงไปถึงขนาดว่าควรซื้ออันไหนหรือยี่ห้ออะไร เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆเลยค่ะ ที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับกระดาษสีน้ำเนี่ยเพราะว่ากระดาษมักเป็นอะไรที่มือใหม่หลายคนมองข้ามค่ะ อุปกรณ์หลักๆของการวาดสีน้ำก็จะมีสีน้ำกระดาษแล้วก็ผู้กันใช่ไหมคะ สำหรับคนที่มีงบจำกัดเราอยากแนะนำว่าให้เลือกลงทุนกับคุณภาพของกระดาษก่อนค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์ของเราเองนะคะถ้ากระดาษดีก็สามารถทำให้สีน้ำที่คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีนักแต่ว่าพอวาดออกมาแล้วออกมาดูสวยได้ค่ะแล้ววันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างกระดาษสีน้ำเกรดพอใช้ดีแล้วก็ดีมากนะคะซึ่งก็คือสีแผ่นนี้ค่ะ สำหรับการแบ่งว่าคุณภาพแบบไหนคือระดับพอใช้ดีหรือดีมากเนี่ยเราพิจารณาเบื้องต้นที่2อย่างค่ะอย่างแรกก็คือวัสดุที่นำมาทำกระดาษและอย่างที่2ก็คือความหนาของกระดาษค่ะในเรื่องของวัสดุโดยปกติแล้วกระดาษที่เรารู้จักจะทำมาจากไม้ใช่ไหมคะแต่กระดาษสีน้ำที่ดีเนี่ยจะเป็นกระดาษที่ทำมาจากคอตตอนค่ะยิ่งมีส่วนผสมของคอตตอนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมาะกับการวาดสีน้ำมากเท่านั้นและแน่นอนค่ะว่าราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นผลจากที่เราทำการทดสอบนะคะก็สามารถนำไปพิจารณาได้ว่าชอบแบบไหน โดยเอาไปประกอบกับเงินที่เราสามารถซื้อได้ค่ะ เรามาสรุปกันดีกว่าค่ะว่าของที่เราจะเอามาทดสอบมีอะไรบ้าง แผ่นนี้นะคะไม่มีส่วนผสมของคอตตอนยี่ห้อเรนาซองหนา200 กรัมแผ่นนี้ไม่มีส่วนผสมของคอตตอนเหมือนกันยี่ห้อแคนสันหนา320 กรัมแผ่นนี้มีส่วนผสมของคอตตอน 25% ยี่ห้อโมเลสกินหนา 200 กรัม เราไม่สามารถหาซื้อ 300 กรัมมาเทียบได้จริงๆค่ะ และแผ่นสุดท้ายคอตตอน 100% ยี่ห้อแคนสันรุ่น Heritage หนา 300 กรัมค่ะ เรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะคะ เราได้นำกระดาษมาขึงโดยการแปะเทปไว้กับโต๊ะเพื่อลดการงอเวลาที่กระดาษโดนน้ำค่ะ วิธีทดสอบของเราก็คือเราจะไล่สี2สีโดยสีแรกเริ่มจากด้านบนและสีที่2เริ่มจากด้านล่างและตรงกลางสีทั้ง2สีก็จะมาผสมกันเหมือนเวลาระบายท้องฟ้าค่ะเราคิดว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการทดสอบที่ดีตรงที่ว่ามันจะต้องลงสีน้ำหลายชั้นเพื่อที่จะดูความเนียนของการผสมแล้วก็ความงอของกระดาษค่ะก็มาเริ่มกันจากแผ่นแรกเลยนะคะ
เราจะรอให้สีแรกแห้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงสีที่2ตอนนี้สีก็แห้งแล้วค่ะ เรามาดูผลลัพธ์เบื้องต้นกันก่อนนะคะ เราสังเกตว่ากระดาษที่ไม่มีส่วนผสมของคอตตอนเนี่ยสีดูไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ค่ะ จะเห็นว่าสีมันจะเป็นแถบๆค่อนข้างชัดเจนแต่แผ่นที่2ที่หนากว่าเนี่ยก็จะดูดีกว่าหน่อยสำหรับแผ่นที่3ที่มีส่วนผสมของคอตตอน 25% นะคะเราคิดว่ามันก็ทำได้ดีแล้วนะดูสวยเลยค่ะและแผ่นสุดท้ายเป็นแบบคอตตอน 100% เรียกได้ว่าไม่มีที่ติเลยค่ะก็มาลงสีที่2กันเลยนะคะแผ่นสุดท้ายนี่ดูเราจะพลาดเรื่องแปะเทปไม่แน่นทางด้านซ้ายค่ะคือถ้าแปะเทปไม่แน่นแล้วเนี่ยเวลาโดนน้ำกระดาษมันจะโป่งขึ้นมาทำให้สีไหลไปกองอยู่ที่ขอบค่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วก็มาสรุปผลที่ได้กันเลยค่ะก็จะไล่ตั้งแต่แผ่นแรกนะคะแผ่นนี้ไม่มีส่วนผสมของคอตตอนหนา200 กรัมจะเห็นว่าสีด้านบนกับสีด้านล่างค่อนข้างดูดีค่ะแต่ตรงกลางที่สี2สีมาเจอกันดูเหมือนว่าสีจะผสมกันได้ไม่ดีเท่าไหร่คือมันจะเป็นแถบเขียวบ้างแถบน้ำเงินบ้างไม่ค่อยสม่ำเสมอกันค่ะแล้วก็ถ้ามองจากด้านข้างจะเห็นว่ากระดาษงอเป็นรอนขึ้นค่อนข้างเยอะค่ะแผ่นที่2ความแยกชั้นดูแทบจะไม่ต่างจากแผ่นแรกเท่าไหร่นะคะแต่ว่ากระดาษจะงอน้อยกว่าส่วนแผ่นที่3นี่เราว่าสวยเลยค่ะมีการไล่สีทั้ง2สีค่อนข้างสม่ำเสมออาจจะเห็นเป็นแถบแยกชั้นกันนิดหน่อยแต่ก็ไม่ชัดเจนมากค่ะแล้วด้วยความที่มันหนาแค่200 กรัมทำให้กระดาษงอเป็นรอนคลื่นค่ะแล้วก็แผ่นสุดท้ายนี่ถ้าตัดเรื่องสีข้างๆนี่ออกไปแผ่นนี้เป็นอะไรที่ดูเนียนตาที่สุดแล้วค่ะ
ทั้งสีด้านบน สีด้านล่าง แล้วก็สีตรงกลางที่มาผสมกันค่ะก็อย่างที่บอกไปช่วงต้นๆคลิปนะคะว่าเรามาทดสอบกระดาษแต่ละประเภทให้ดูไว้พิจารณาค่ะแน่นอนว่าทุกคนก็อยากใช้ของที่ดีที่สุดเราเองก็อยากใช้ของที่ดีที่สุดค่ะแต่บางทีเงินในกระเป๋ามันก็อาจจะไปด้วยกันไม่ได้เท่าไหร่ก็ลองดูความเหมาะสมหรือความพอดีของแต่ละคนกันนะคะสำหรับเราว่าแบบ 25% เนี่ยถือว่าดูดีสำหรับมือใหม่หัดใช้แล้วค่ะแต่อาจจะหาซื้อเป็นแผ่นค่อนข้างลำบากส่วนแบบ 100% นี่เราเอาไว้ใช้เฉพาะทำงานสำคัญเท่านั้นค่ะเพราะว่าเสียดายกระดาษก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย